โอเคครับสวัสดีครับผมในช่องปักเกอร์ไรเดอร์นะฮะวันนี้เราทดสอบระบบเสียงโดยเชื่อมหูฟังนะฮะทดสอบเสียงด้วยหูฟังพอดีถือว่าเป็นโอกาสเช็ครถด้วยนะฮะไม่ได้ขี่นานตั้งแต่ฝนตกประมาณสัปดาห์หนึ่งละมีเสียงลมก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การทดสอบเสียงไมค์เฉยๆนะเดี๋ยวลองซัดดูสักหน่อยนะโอเคฮะไม่ได้ทดสอบรถนานเลยตอนนี้ถือว่าจวดมากตอนนี้จวดดีมากขนาดครับช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะเพราะเป็นเขตชุมชนบ้านผมเองโอ้ไฟแย่งตาแท้แรงดึงรถปกตินะตอนนี้แรงดึงของรถปกติดีไฟเลี้ยวปกติเป็นการถ่ายคลิปสั้นๆนะโอเคถือว่าใช้ได้นะโอเคนะถือว่าเป็นการถ่ายคลิปสั้นๆนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Parker Rider TH ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะบ๊ายบายฮะสวัสดีเฮ้ยสวัสดีไงลาก่อนจ้า